สวัสดีครับคลิปนี้ผมมีไอเทมไฟเดอร์ก็คือตัวติดตามอุปกรณ์มารีวิวชมนะครับสามารถที่จะเอาเป็นพวงกุญแจก็ได้ใส่กระเป๋าก็ได้ติดรถยนต์ก็ได้นะครับตัวนี้เขาบอกว่ารุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อให้รองรับ Duo Mode นะครับเป็นรุ่น Mi Tag Duo นะครับสามารถที่จะใช้งานได้กับ Apple Find My ของทาง Apple แล้วก็ไฟล์ Hub ของทาง Android นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวโลเคตตำแหน่งของ Android นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้งานต่างกันยังไงนะครับตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อมี่ลี่นะครับเข้าใจว่ามี่ลี่ตัวนี้เป็นสินค้าที่เขาวางขายออนไลน์ทั่วไปนะครับก็สามารถที่จะเลือกซื้อมาใช้กันได้คลิปนี้เอามาทำวิธีไว้ให้สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาอุปกรณ์ที่สามารถใช้แบบ Duo ก็ได้นะครับผมชอบตรงที่ว่าสามารถเลือกใช้งานได้แต่ไม่แน่ใจว่าใช้พร้อมกันได้หรือเปล่านะสามารถที่จะเป็นพวงกุญแจได้ใส่กระเป๋าห้อยกระเป๋าสามารถห้อยกระเป๋าเดินทางใส่ในกระเป๋าถืออะไรพวกนี้ครับเพื่อติดตามอุปกรณ์ของเรานะครับก็คิดว่าน่าจะใช้งานได้เหมือนทั่วๆไปดีตรงที่เลือกใช้งานกับอุปกรณ์ของเราได้แต่ละระบบเลยนะครับเขาบอกว่าสามารถที่จะใช้งานได้ทั้ง2ระบบนี่ถือว่าเยี่ยมนะตัวนี้ก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับในกล่องก็จะมีเอกสารมาให้ตัวนี้สามารถที่จะเพิ่มกรุ๊ปไลน์ถามได้นะครับแล้วก็มีแท็ก Duo User Manual นะครับ User Manual ก็ดูค่อนข้างง่าย Quick Start นะครับเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้เลยสามารถที่จะทำตามได้ทั้ง2โหมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันทำตามผมได้เลยนะครับตัวอุปกรณ์นะครับจะมาแบบนี้ตัวนี้ก็เป็นแค่การกระแทกเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีที่ห้อยพวงกุญแจมาให้นะตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวเครื่องถือว่าไม่ใหญ่จนเกินไปห้อยแบบนี้แล้วก็ให้กระเป๋าได้เป็นสีขาวค่อนข้างสวยนะครับวิธีเชื่อมต่อ Mi Tag Duo ตัวนี้กับ Apple Find My ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับคุณก็ต้องกดตรงกลางเข้าไปเลยนะเปิดนะครับนี่คือเสียงเปิดหลังจากนั้นก็วางไว้แล้วก็เปิด Apple Find My ครับตัวนี้ค้นหาของฉันนะครับจากนั้นก็กดเครื่องหมายบวกไปที่สิ่งของอื่นนะครับรอสักครู่แป๊บเดียวเขาก็ควรจะเจอกันแล้วนี่นะครับกดเชื่อมต่อได้เลยใส่ชื่อครับจากนั้นก็เลือกไอคอนดำเนินการต่อครับมาแล้วตอนนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับตอนนี้ก็เจอมีแท็กแล้วนะครับสามารถที่จะเห็นข้อมูลต่างๆเห็นโลเคชันเรียบร้อยแล้วนะครับลองส่งเสียงนิดนึงเขาดูเหมือนก็กำลังคุยกับอุปกรณ์อยู่นะครับนี่นะครับโอเคสามารถส่งเสียงหาสิ่งของเราได้กรณีที่มีแท็กมีลี่ตัวนี้ห้อยอยู่ก็สามารถที่จะติดตามเสียงไปนะครับเส้นทางก็เช่นเดียวกันจะเป็นการโชว์แผนที่แชร์สิ่งของก็ได้แล้วก็ข้อมูลติดต่อเงินยี่ห้ออื่นๆครับตัวนี้ก็สามารถแชร์ตำแหน่งได้แจ้งเตือนกรณีลืมทิ้งไว้ก็ได้นะครับนี่เป็นข้อมูลผู้ผลิตมีลี่นะครับแล้วก็มีหมายเลขซีเรียลมีแท็กตั้งค่าอื่นๆก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนไอคอนได้นะครับตามนี้เลยผมมาทานข้าวเที่ยงนะครับก็เลยเอามีแท็กไว้ในกระเป๋านะหลังจากนั้นเราจะมาดูว่ามีคนเดินผ่านกระเป๋าตัวมีแท็กจะอัปเดตบ่อยแค่ไหนนะครับตามที่ผมโชว์ในหน้าจอนี้นะลองสังเกตมีแท็กที่อยู่ในกรอบแดงนะครับตอนนี้ไม่ได้อัปเดตตำแหน่งมา2นาทีนะแต่ก็ผมยังอยู่ใกล้ๆอยู่เลยนะครับผมเดินออกไปทานข้าวเที่ยงไกลๆเลยนะตอนนี้ไม่ได้อัปเดตมา3นาทีนะครับก็ลองสังเกตดู3นาทีเท่าเดิมนะครับพอผ่านมาประมาณ 3-4 นาทีนะครับเขาก็ปรับเป็นไม่ได้อัปเดตมา5นาทีตำแหน่งก็เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับจริงๆผมก็ไม่ได้เดินห่างไปไกลเท่าไหร่นะครับสังเกตดูอุปกรณ์อื่นไม่ได้อัปเดตมานานมากเลยนะ18นาทีเลยนะครับตอนนี้สังเกตดูมีแท็กเพิ่งอัปเดตตำแหน่งแสดงว่ามีอุปกรณ์ Apple อยู่ใกล้ๆนะครับ2นาทีที่แล้วนะแล้วก็อุปกรณ์อื่นก็อัปเดตตำแหน่งตามมาเรื่อยๆนะครับสังเกตดูมีแท็กเขาอัปเดตค่อนข้างเร็วเหมือนคุยกับอุปกรณ์อื่นได้ง่ายนะก็ถือว่ายืนยันว่าการอัปเดตตำแหน่งของมีแท็กค่อนข้างทำได้ดีนะครับหลังจากที่ทดสอบใช้งานมาก็ยืนยันครับว่ามีลี่แท็กตัวนี้สามารถใช้งานกับระบบ Apple iOS ได้อย่างดีเลยนะครับเกือบจะเหมือน Apple AirTag เลยนะมีแท็กตัวนี้ก็ขึ้นโชว์ที่ผมทดสอบไปนะครับสามารถที่จะอัปเดตข้อมูลได้เร็วตำแหน่งตรงแล้วก็
อัปเดตได้อาจจะเร็วกว่าตัว AirTag ด้วยซ้ำไปนะครับส่วนที่ต่างจาก Apple ก็มีนิดเดียวเลยนะครับก็คือเรื่องของการหาตำแหน่งพิกัดระยะใกล้นะครับปกติ Apple AirTag มันจะขึ้นลูกศรให้เรารู้ทิศทางเลยนะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนยี่ห้ออื่นๆนะครับที่สามารถทำได้แค่เปิดแผนที่เพื่อที่จะหาว่าแผนที่อยู่ตรงไหนเท่านั้นเองนะครับก็สามารถที่จะทำงานได้ดีนะตัวนี้ยืนยันเลยนะครับคราวนี้มาชมวิธีการเชื่อมต่อใช้งานมีแท็ก Duo บนระบบ Android บ้างนะครับเราสามารถที่จะสแกน QR Code ดูคู่มือของเขาได้นะครับตัวนี้ QR Code เขาจะเข้าสู่หน้าตาเว็บนะเว็บอธิบายตามนี้นะครับสามารถที่จะอ่านรายละเอียดได้เดี๋ยวดูผมได้เลยผมก็จะเช็คบลูทูธของมือถือนะครับพอเราเข้ามาลองเปิดบลูทูธปกติแล้วถ้าเกิดว่าบลูทูธของคุณเป็นเวอร์ชั่นเก่ามันอาจจะไม่รองรับนะแนะนำมาให้อัปเดตด้วยเขาจะบอกว่าขึ้นอัปเดตตรงนี้นะครับเขาจะบอกอยู่ตรงนี้นะครับว่าอัปเดตเป็นตัวเขียวๆนะให้คุณแตะเพื่ออัปเดตบลูทูธแล้วก็กดรีสตาร์ทที่ปุ่มนะอันนี้ก็ทำไปได้เลยนะครับเป็นเรื่องปกติของการอัปเดตมือถือคราวนี้หลังจากที่อัปเดตแล้วก็มากดปิดและเปิดมิลี่ครับปิดนะครับติดนี่คือปิดมิลี่แล้วนะแล้วก็ถัดไปครับผมจะเปิดมิลี่กดค้างโอเคนี่คือเปิดมิลี่แล้วนะจังหวะเปิดรอเขาบูตขึ้นมาก่อนนะครับพอเขาบูตเสร็จเขาก็จะป๊อปอัพเด้งขึ้นมาใน Android เลยเหมือนกับว่าเราจะต้องเปิดบลูทูธของ Android เอาไว้นะอย่างตัวนี้ Android เครื่องผมเป็น Poco X8 Pro นะครับตัวนี้นะเราจะต้องเปิดทิ้งเอาไว้รอเขาบูตแป๊บหนึ่งเขาบูตเสร็จแล้วมันจะขึ้นป๊อปอัพนะครับอาจจะใช้เวลานิดหน่อยปกติแล้วมีแอปที่เราควรจะต้องเข้ามาดูนะตัวนี้จะเป็นแอปค้นหาของฉันนะครับตัวนี้ตัวแอปเขาชื่อว่าศูนย์การค้นหานะเราจะเห็นอุปกรณ์ของเราการค้นหาตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเรารอมิลี่ก่อนนะครับรอสักพักหนึ่งนะครับถ้าคุณไม่เจอคุณก็เปิดมิลี่ใหม่นะครับผมรอสักพักหนึ่งก็ประมาณ1นาทีนะครับเขาก็ขึ้นมาแบบนี้นะต้องเร็วนะครับต้องกดเชื่อมต่อเลยนะนี่นะครับเขาก็จะแวบๆอยู่ประมาณนี้เชื่อมต่อครับเขาก็พยายามคุยกันมือถือพยายามเชื่อมต่อกับมีแท็กตัวนี้นะครับแล้วก็กดต่อไปได้เลยแล้วก็สามารถที่จะเปิดได้เลยนะครับกดไปเรื่อยๆตามทิศทางที่เขาขึ้นมาให้กดนะครับกำลังเพิ่มลงในศูนย์การค้นหาก็คือแอปเมื่อสักครู่นี่นะครับตัวนี้นะแอปศูนย์การค้นหานะครับเปิดแอปคุณก็จะเห็นอุปกรณ์ตัวนี้มิลี่ตัวนี้นะครับตอนแรกก็จะระบุตำแหน่งไม่ได้เดี๋ยวรอเขาคุยก่อนมือถือจะส่งตำแหน่งของตัวเองมายังมิลี่นะครับแล้วก็อัปเดตตำแหน่งของมิลี่กับมือถือแล้วก็เซฟพิกัดล่าสุดเอาไว้นะครับเขาจะคุยกันอยู่แล้วนะตำแหน่งจริงๆมิลี่ไม่รู้นะครับแต่มือถือเป็นคนส่งตำแหน่งมิลี่เพราะว่ามือถือคุยกันตัวมิลี่ก็จะจำตำแหน่งที่มือถือส่งให้นะครับประมาณนี้นะใน iPhone ก็เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เขาก็จะคุยกันกับมือถือเพื่อดึงตำแหน่งที่เขาอยู่นะครับแล้วก็ส่งย้อนกลับเพื่อเก็บขึ้นเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับการทำงานก็จะประมาณนี้ก็จะมีการถามว่าต้องการอนุญาตให้เชื่อมตำแหน่งใกล้เคียงหรือเปล่าอนุญาตไปหมดเลยครับโอเคเห็นครั้งสุดท้ายนะมือถือเครื่องนี้เห็นมิลี่ครั้งสุดท้ายอยู่ที่ตำแหน่งนี้เวลานี้นะครับก็ประมาณนี้เมนูของมิลี่ใน Android ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับค้นหาบริเวณใกล้เคียงเขาก็จะพยายามเชื่อมต่อนะครับเล่นเสียงนี่นะครับก็จะมีโชว์เสียงได้นะครับแล้วก็เดินไปรอบๆรูปร่างจะขึ้นเต็มเมื่อเข้าใกล้เนี่ยนะครับประมาณนี้ถ้าอยู่ห่างจากมิลี่เขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ผมเอามิลี่ออกห่างๆนะแล้วผมเอาเข้ามาใกล้ๆเนี่ยพอเข้ามาใกล้ๆเขาจะขึ้นเต็มสัญญาณแรงก็จะขึ้นเต็มแสดงว่ามิลี่อยู่ใกล้ๆนี่คือวิธีการค้นหาของแอปไฟล์ My ที่อยู่บน Android นะครับค้นหาของฉันเวอร์ชัน Android ก็จะประมาณนี้ก็ถือว่าใช้งานได้นะเยี่ยมเลยมิลี่ออกแบบมากับ Android Apple ด้วยก็สลับกันใช้ผมลบออกจาก Apple แล้วนะไม่สามารถใช้พร้อมกันได้นะครับผมก็ลบออกแล้วก็เชื่อมต่อแบบนี้เลยนะครับหลังจากที่เราเชื่อมต่อมิลี่กับ Android แล้วนะครับผมก็ลองทดสอบเชื่อมต่อกับ Apple iPhone นะไม่สามารถเชื่อมต่อได้ดูเหมือนเขาก็ต้องสลับกันใช้นะครับตอนนี้
มิลี่ตัวนี้รีจิสเตอร์ไปกับระบบ Android แล้วนะครับก็สามารถที่จะเล่นเสียงได้แบบนี้นะครับแล้วก็ตัวมิลี่ก็สามารถที่จะบอกระดับแบตเตอรี่ได้เช่นเดียวกันกับ AirTag เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะบอกระยะเชื่อมต่อตอนนี้มิลี่อยู่ตรงนี้ก็จะขึ้นเต็มแบบนี้นะครับแล้วก็เล่นเสียงได้จากนั้นเมนูอื่นๆแชร์ความเป็นเจ้าของครับสามารถที่จะแชร์ความเป็นเจ้าของมิลี่ตัวนี้ให้กับคนอื่นๆได้สามารถที่จะส่งลิงก์ให้ได้แชร์ได้เพียง1 คนเท่านั้นนะครับสามารถที่จะกดต่อไปเพื่อที่จะแชร์ให้คนอื่นๆได้นะครับสำหรับเมนูอื่นๆก็ไม่มีแล้วนะครับมีเท่านี้เลยอย่างน้อยๆก็สามารถรู้ตำแหน่งมิลี่สามารถคุยกับอุปกรณ์อื่นได้นะครับแล้วก็อัปเดตพิกัดล่าสุดมายังระบบคลาวด์ของ Google ได้นะครับนี่คือหลักการทำงานของเขาแต่ก็ต้องอัปเกรดบลูทูธให้แอปบลูทูธบนมือถือบลูทูธเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับเพื่อทำงานโครงข่าย BLE ในลักษณะของ Apple นะเขาก็จะอัปเดตตำแหน่งมาแบบนี้นะครับการอัปเดตบลูทูธก็เข้าไปในบลูทูธของ Android แล้วก็กดอัปเดตเลยนะครับอย่างที่ผมแนะนำไปเมื่อสักครู่นะครับสุดท้ายอัปเดตเวอร์ชันบลูทูธมาก็คล้ายกับ Apple AirTag เลยนะครับเป็นลักษณะของ BLE Bluetooth Low Energy เช่นเดียวกันนะครับคุยกับมือถือของคนอื่นได้อัปเดตได้อย่างของผมเนี่ยตอนนี้มีแท็กตัวนี้อยู่ใกล้เคียงกับผมนะครับโดยรวมสรุปแล้วก็คือการทำงานคล้ายๆกับ Apple AirTag นะครับตัวนี้ซึ่งตัวนี้ก็ออกแบบมาให้รองรับทั้ง2ระบบนะสามารถเชื่อมกับ Apple ก็ได้เชื่อมกับ Android ก็ได้นะครับมิลี่ตัวนี้ก็ถือว่าดีกรณีที่คุณซื้อมาแล้วยังไม่แน่ใจจะใช้กับเครื่องไหนก็สามารถที่จะใช้งานได้ทั้ง2ระบบเลยนะครับยืนยันให้ว่าใช้งานได้ดีครับ